ก่อนที่จะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมนะครับและรับพรนั้นก็จะได้นิมนต์นะครับท่านผู้ช่วยเจ้าว่าวัดเรืองยศสุทธารามทั้ง3 รูปนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับญาติโยมสาธุชนนะครับเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับรูปที่ 1ก็คือท่านอาจารย์พระมหานิยมติสวโรนะครับปริญญาธรรม4 ประโยคนักธรรมเอกพุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสนาบัณฑิตนะครับได้กล่าวนะครับขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อรัตน์มงคลรัตนภาสเจ้าคณะเขตบางคอแหลมเจ้าอาวาสวัดเรืองยศสุทธารามที่เคารพเป็นอย่างสูงแล้วก็วัดเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมประชุมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ในวันนี้ท่านทั้งหลายมาแสดงพรหมวิหารธรรมข้อที่3ว่าในเรื่องมุทิตาสักการะก็คือการแสดงความยินดีที่อาตมาภาพทั้ง3 รูปได้รับหน้าที่ในการที่จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในเรื่องของการรับตำแหน่งนี้ก็ถือว่าญาติโยมมาแสดงความยินดีที่อาตมาภาพนั้นจะได้ทำงานที่เคยทำอยู่แล้วก็ให้ทำหนักยิ่งขึ้นโดยการสนองงานในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอันนี้ถือเป็นหน้าที่หลักอย่างที่มีคำกล่าวไว้ว่าหน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความรู้ความสามารถในวันนี้ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มองเห็นแล้วว่าอาตมาภาพทั้ง3 รูปนั้นมีความรู้ความสามารถที่จะได้แบ่งเบาภาระงานในพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้โดยเฉพาะตลอดชีวิตในการบรรพชาและอุปสมบทอาตมาก็อยู่ในโครงการการศึกษามาโดยตลอดที่ผ่านมาก็คือให้การศึกษากับตนเองและให้การช่วยอบรมแนะนำสั่งสอนกับทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็ลูกหลานชาวบ้านวันนี้ดีใจที่ได้มาช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีดำริในเรื่องของการให้การช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาไม่เฉพาะเจาะจงแต่เฉพาะในพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเท่านั้นแต่ยังหมายถึงเยาวชนลูกหลานของชาวบ้านทั้งหลายเพราะนั้นตามคำที่บอกว่าการศึกษาสร้างคนสร้างชาตินโยบายตัวนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดำเนินมาอาตมาว่าในฐานะที่มาเป็นลูกวัดก็ขอสนองงานช่วยงานในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านในสมัยนี้และก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมแสดงมุทิตาสักการะมาแสดงความมีน้ำจิตน้ำใจเรียกว่าให้การช่วยเหลืออนุเคราะห์ซึ่งกันและกันก็ขออนุโมทนาขอเจริญพรนะครับครับรูปต่อไปท่านอาจารย์พระมหาบุญมั่นค่าจิตโตขอนิมนต์ครับผมก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่าเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้มาประชุมณที่นี้ได้มาแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจสำหรับพระมหาบุญมั่นอัตติโตส่วนน้อยเล็กๆพระบ้านนอกบ้านนาเนาะว่ามาถึงขนาดนี้คิดว่ามาไกลที่สุดในชีวิตแล้วคุณโยมนะถึงจะมาไกลอย่างไรก็จะไม่หลงลืมตนว่าตัวเองมาจากไหนตัวเองเป็นใครก็จะได้สนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่าและก็ได้สืบต่องานพระพุทธศาสนาขอพระคุณ
ครับรูปต่อไปท่านพระสมุขศักดิ์สิริธรรมโมนะครับนิมนต์ครับผม ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณแม่พระคุณพระมงคลโลภาเจ้าคณะเขตบางแกลงเจ้าวาดวัดนายศอารามและพระภิกษุสงฆ์ที่มาเจริญชัยมงคลประธานทุกรูปเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็พูดทีหลังไม่โยมเนาะดูก่อนก็ไปหมดละก็ไม่มีอะไรมากโยมนะแต่มาภาพก็ได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อมีเมตตาแต่งตั้งเสนอชื่อแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วก็ได้รับการตั้งชื่อก็บอกอยู่แล้วโยมนะว่าการตั้งโยมก็ต้องสนองงานทำงานกับตัวการตั้งนะโยมเนาะเพราะว่าท่านแต่งตั้งมาแล้วท่านเชื่อใจไว้ใจเราแล้วเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือกิจการงานต่างๆของคณะสงฆ์ก็ดีของทางวัดก็ดีโยมนะถือว่าท่านไว้ใจเราแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสทั้ง3 รูปผู้ช่วยป้ายแดงโยมนะก็ขอให้ญาติโยมทุกคนจงมีความสุขเจริญทุกคนทุกท่านเจริญ เดี๋ยวไม่ไปให้หลวงพ่อนะครับลำดับต่อไปก็จะได้กราบอาราธนาหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระมงคลรัตโนภาสเจ้าคณะเขตบางคอแดงเจ้าวาดวัดเรืองยศสุธารามนะครับได้กล่าวนะครับสัมโมทนียกถานะครับเป็นลำดับสืบต่อไปครับผม ขอเจริญพรและมุ่งในการเก็บความเป็นธรรมและเชิญญาติโยมทุกท่านวันนี้ ทางวัดได้รับการแต่งตั้งจากหลวงพ่อเจ้าคณะกรุงเทพมหานครตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสเพิ่มเป็นวันนี้แล้ววันนี้มีผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่2 รูปรูปที่ 1คือพระมหาสุวรรณสุวโจรูปที่ 2ก็พระครูปริยัติยานคูลและท่านดำรงตำแหน่งคือเจ้าคณะแฝงจริงๆแล้วผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยอาจจะมามีความหวังมานานแล้วอยากจะได้ครบทั้งหมดเพราะว่าการบริหารงานพระศาสนานั้นวัดนี้ต้องบริหารทั้งหมดมีได้มา5แต่มีเหลือ1อยากจะได้ครบก็ได้ครบว่าจะมาก็จะสบายแต่ก็ไม่สบายหนักกับข่าวเรื่องนี้จะต้องดูแลเพราะว่ามันเรื่องของวัดเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วมันเป็นจุดศูนย์กลางของชาวพุทธเราจุดศูนย์กลางในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นวัดเป็นที่ตั้งอย่างโบราณการนานมาแล้วมันเป็นอาศัยวัดเป็นที่ตั้งเรื่องการศึกษาดีการปกครองนี่เราก็ได้มากจะไปจากวัดมีเจ้าว่าคนเดียวทำอะไรไม่ได้อาตมาเป็นผู้ช่วยเจ้าว่าอยู่ที่วัดไทยเงินเขาขอเป็น3 องค์ได้องค์เดียวได้ประมาณองค์เดียวเป็นร้อนหลังให้ฟังนิดนึงองค์เดียวทำหน้าที่แทบจะทุกหน้าที่เป็นการปกครองอย่างเดียวนอกนั้นทำหมดโดยเจ้าว่าทุกอย่างนี่การทำงานนั้นมันก็มีการผิดพลาดคนเดียวหัวเดียวสั่งอะไรเราก็ทำสั่งอะไรก็ทำบางอย่างไม่สั่งต้องเริ่มต้องรีบทำก็มีก็โดนเทศนามาพอสมควรดังนั้นเจ้าว่าเนี่ยก็คอยดูแลผู้ช่วยเจ้าว่าคอยให้งานเจ้าว่าแต่จะมาเป็นผู้ช่วยจะบอกทำไปตามหน้าที่เราก็ทำไปทุกอย่างทำแล้วเป็นของท่านอันนี้เป็นหน้าที่เราทำมาหน้าที่เราเป็นที่วัดเรานี้ที่ขอท่านก็ให้ความเมตตาจากพระรัตนเทศ
จริงๆนั่นบอกจะยังให้ยากจังปัจจุบันนี้บอกโยมตรงว่าวัดถ้ามีพระภิกษุให้มีผู้ช่วยเจ้าวาดจะมีในวัดนั้นจะมีอยู่20 รูปตัวหนึ่งองค์5-6 องค์ต้องมี120 รูปปัจจุบันจะไปหาที่ไหนก็ขออนุญาตวัดเรานี่จะเป็นวัดที่ว่าวัดล่าที่จะได้มีผู้ช่วยเจ้าวาดมาในความเมตตาของท่านพระเทพเราได้แสดงในผลให้ท่านที่วัดนี้มีการศึกษาด้านปริยัติธรรมทั้งด้านแผนกธรรมแผนกบาลีต้องใช้ผู้ช่วยเจ้าวาดหลายๆท่านช่วยกันลำพังเจ้าวาดเดียวไม่ไหวคนที่มีอยู่แล้วก็เรียน2 องค์ต้องทำหน้าที่วาดพอด้วยก็ไม่ไหวก็เลยขอไปแล้วแต่ท่านจะเมตตาพอดีรับความเมตตาจากท่านก็ทำให้อาตมาพอใจมากตอนนี้ก็ยังไม่ได้มอบหมายหน้าที่อะไรบางทีให้เนี่ยเป็นที่แน่นอนนะเพราะว่าทั้ง6 เจ้าหน้าที่ที่เราปฏิบัติกันการปกครองการศึกษาการสาธารณสุขการจัดการสงเคราะห์การศึกษาการเผยแผ่เราจะต้องเป็นการทำหน้าที่และช่วยกันแล้ว